ท่ามกลางหมอกควันปกคลุมบนเทือกเขาแอนดีสอันสูงชันมีอารยธรรมลึกลับที่มักถูกมองข้ามในหน้าประวัติศาสตร์โลกชาวชาชาโปยาหรือที่รู้จักในนามนักรบแห่งเมฆหมอกได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ท้าทายความเข้าใจของเราป้อมปราการเคลับสิ่งก่อสร้างหินขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาสร้างขึ้นมาก่อนมาชูปิกชูหลายศตวรรษโดยไม่มีล้อไม่มีเหล็กและไม่มีระบบการเขียนและพวกเขาสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างไรติดตามได้ในนวัตกรรมชาวชาชาโปยาอัจฉริยภาพที่ถูกลืมระหว่างหุบเขาชันของเทือกเขาแอนดีสและผืนป่าฝนอเมซอนัสนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบร่องรอยของชนชาติที่เรียกว่าชาชาโปยาพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่มักถูกเรียกว่าเซฮาเดเซวาหรือคิ้วของป่าซึ่งเป็นป่าเมฆฝนที่อุดมไปด้วยหมอกและละอองน้ำที่นี่เองที่พวกเขาฝังศพคนตายไว้บนหน้าผาดร.โซเนียกินเลนผู้เชี่ยวชาญด้านชีวโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลกด้านวัฒนธรรมชาชาโปยากล่าวว่าเราพยายามขนย้ายมัมมี่ซากศพโครงกระดูกและชิ้นส่วนกระดูกต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ออกมาปัจจุบันถูกเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์ศูนย์เมากิที่ซึ่งมัมมี่และโครงกระดูกนั่งรวมกันราวกับชนเผ่าที่สาบสูญเงียบงันแต่บอกเล่าเรื่องราวมากมายแก่นักโบราณคดีชาวชาชาโปยาเป็นนักดองศพที่ชำนาญซากมนุษย์ถูกพบในท่างอเข่าห่อหุ้มด้วยผ้าฝ้ายและหันหน้าไปข้างหน้าขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทำมัมมี่ถูกปล่อยให้เป็นไปตามสภาพอากาศที่เย็นและแห้งซึ่งช่วยรักษาซากศพเอาไว้การหาอายุด้วยคาร์บอนระบุว่ามัมมี่อยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่15ไม่นานก่อนที่ชาวสเปนจะพิชิตชาวอินคาซึ่งก่อนหน้านั้นชาวอินคาได้พยายามอย่างมากเพื่อที่จะพิชิตนักรบแห่งเมฆหมอกนี้และชาวชาชาโปยาต่อต้านชาวอินคาอยู่เป็นเวลาหลายปีแต่ในที่สุดชาวอินคาก็เอาชนะพวกเขาได้และหลายคนถูกบังคับให้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในส่วนอื่นๆของดินแดนอินคาอันกว้างใหญ่สิ่งก่อสร้างโบราณที่เราพบในประวัติศาสตร์โลกมักทำให้เรารู้สึกพิศวงแต่เมื่อเรามองย้อนไปที่ชาวชาชาโปยาความน่าทึ่งยิ่งเพิ่มทวีคูณพวกเขาสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาด้วยปราศจากเทคโนโลยีพื้นฐานที่เราคุ้นเคยชนก่อนอารยธรรมโคลัมเบียแห่งอเมซอนัสและแอนดีสสร้างโครงสร้างที่น่าทึ่งโดยไม่มีเครื่องมือพื้นฐานไม่มีล้อไม่มีเหล็กและไม่มีระบบการเขียนแต่กลับออกแบบและสร้างเมืองขนาดใหญ่บนที่สูงซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในด้านวิศวกรรมโครงสร้างและกลศาสตร์สถาปัตยกรรมของชาวชาชาโปยาแตกต่างจากชาวอินคาในแง่ของการตกแต่งอาคารและเทคนิคการก่อสร้างในขณะที่อินคาเน้นความเรียบง่ายและความแม่นยำในการวางก้อนหินชาชาโปยากลับสร้างลวดลายเรขาคณิตที่ซับซ้อนและปรับให้เข้ากับภูมิประเทศได้อย่างกลมกลืนห่างจากคาราเฮีย60ไมล์หรือกว่า96กิโลเมตรเป็นที่ตั้งของป้อมปราการบนภูเขาที่นักโบราณคดีเรียกว่าเคลับคือป้อมปราการของชาชาโปยาในเทือกเขาถูกสร้างขึ้นก่อนมาชูปิกชูที่มีชื่อเสียงมากกว่าหลายศตวรรษและเป็นโครงสร้างหินโบราณที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเคลับยังคงตั้งตระหง่านแบบเดิมตั้งแต่500ปีที่ผ่านมามันทำหน้าที่เป็นทั้งศูนย์กลางเมืองและป้อมปราการประกอบไปด้วยโครงสร้างมากกว่า550แห่งและนักโบราณคดีเชื่อว่าเมืองนี้อาจมีประชากรใกล้เคียง 4,000 คนขนาดของการก่อสร้างดูเหมือนจะบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรชาชาโปยาว่ามีอยู่ก่อนยุคอินคาและเมื่อพวกเขาเผชิญกับการบุกรุกจากอินคาพวกเขาต้องรวมตัวกันเพื่อให้แข็งแกร่งกว่าเดิมและนี่คือจุดที่เริ่มเห็นความเป็นเอกภาพของชาชาโปยามากยิ่งขึ้นบนหน้าผาแห่งคาราเฮียมองลงมายังหุบเขาอุดโกบัมบามีปุรุนมาชูโลงศพที่น่าประทับใจที่สุดของชาวชาชาโปยาซึ่งแต่ละโลงบรรจุซากมนุษย์เอาไว้เมื่อกว่า500ปีที่แล้วเหตุผลเดียวที่มันยังอยู่คือการเข้าถึงที่ทำได้ยากปุรุนมาชูยืนเฝ้าเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายและจ้องมองลูกหลานที่มีชีวิตอยู่ในหุบเขาเบื้องล่างนักโบราณคดีคาดว่าชาวชาชาโปยาคงสร้างปุรุนมาชูไว้บนความลาดชันของภูเขาและพวกเขาคงทำลายเส้นทางที่จะไปถึงตำแหน่งของปุรุนมาชูเพื่อที่จะไม่มีใครสามารถไปที่นั่นได้อีกต่อไปปุรุนมาชูถูกสร้างไว้อยู่ในระดับเกือบ 9,000 ฟุต
หรือกว่า 2,743 เมตรบนหน้าผาบางครั้งก็ทาด้วยสีแดงขาวเหลืองและดำสร้างจากส่วนผสมของดินเหนียวฟางและซีเมนต์โครนที่แผ่กระจายบนลำต้นอ้อภายในมีกระดูกและซากโบราณวัตถุอื่นๆศพถูกพบในท่างอเข่าห่อหุ้มด้วยผ้าฝ้ายและหันหน้าไปข้างหน้าโลงศพที่ 7 นั้นหล่นลงมาจากหน้าผาระหว่างแผ่นดินไหวในปี 1928 ส่งผลให้ตอนนี้เหลือเพียง 6 โลงศพเท่านั้นความรู้ทางการแพทย์ของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การดูแลคนตายการศึกษาโครงกระดูกแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถรักษากระดูกหักและมีการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จโดยได้รับการพิสูจน์จากกะโหลกศีรษะที่มีร่องรอยการหายของแผลหลังจากกระบวนการทางการแพทย์ความเชี่ยวชาญของชาวชาชาโปยาในการรักษาศพแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องกายวิภาคศาสตร์และกระบวนการทางชีวเคมีการศึกษามัมมี่ของพวกเขาเผยให้เห็นวิธีการซับซ้อนในการดึงเนื้อเยื่ออ่อนออกและการรักษาส่วนที่เหลือของร่างกายเนื้อเยื่ออ่อนถูกขจัดออกไปผ่านกระบวนการเน่าเปื่อยผ่านสัตว์ผ่านเวลาและในที่สุดพวกเขาก็นำกระดูกเล็บและผมมารวมกันและห่อมันไว้และพวกเขาก็นำมันไปไว้ที่พื้นที่สุสานสถานที่ฝังศพที่แสนพิเศษวิธีที่พวกเขาเตรียมศพวางศพและห่อศพรวมถึงวิธีเลือกเครื่องเส้นไหว้บ่งชี้ว่าชาวชาชาโปยามีความเชื่อมโยงกับผู้ที่จากไปไม่เพียงได้รับการดูแลและถูกจดจำแต่ยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันในฐานะบรรพบุรุษมรดกที่แท้จริงของชาวชาชาโปยาไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังที่พวกเขาทิ้งไว้แต่เป็นแนวคิดในการปรับตัวและนวัตกรรมที่เรายังคงสามารถเรียนรู้ได้ในปัจจุบันในโลกที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและทรัพยากรที่ลดลงความสามารถของพวกเขาในการทำงานกับธรรมชาติแทนที่จะต่อสู้กับมันอาจเป็นบทเรียนที่มีค่ามรดกทางวัฒนธรรมและพันธุกรรมของชาวชาชาโปยายังคงมีชีวิตอยู่ผ่านผู้คนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอมาโซนัสในปัจจุบันดรเซียร่าบาบิเอรีทำการวิเคราะห์บรรพบุรุษของคนที่อาศัยอยู่ในเมืองชาชาโปยาสมัยใหม่ซึ่งหลายคนอ้างว่าเป็นลูกหลานของนักรบโบราณโดยการวิเคราะห์จีโนมของคน119คนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้เชียร่าพบว่ายังคงมีองค์ประกอบพื้นเมืองในระดับสูงใน DNA ของพวกเขาหลักฐานเพิ่มเติมที่แสดงว่านักรบแห่งเมฆหมอกที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์พบได้ในภาษาที่พูดในเมืองชาชาโปยาสมัยใหม่การเดินทางค้นหาความจริงเกี่ยวกับชาวชาชาโปยายังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางความท้าทายของการรักษาสมดุลระหว่างการศึกษาและการอนุรักษ์ทีมนักวิจัยกำลังเร่งศึกษาร่องรอยที่เหลืออยู่ก่อนที่จะสายเกินไปในโลกยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วอัจฉริยภาพของชาวชาชาโปยากลับชี้ให้เห็นว่านวัตกรรมไม่ได้เกิดจากเครื่องมือที่ทันสมัยแต่จากความสามารถในการปรับตัวและแก้ปัญหาด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ป้อมปราการที่ยืนหยัดนานนับศตวรรษและมัมมี่ที่เฝ้ามองจากหน้าผาสูงเป็นพยานถึงความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุดนั่นเองครับสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ